คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองคนไหนกำลังมองหากิจกรรมทำร่วมกับลูกหรืออยากหาวิธีลดเวลาหน้าจอแล้วมาเพิ่มเวลาคุณภาพแต่ยังนึกไม่ออกว่าจะทำกิจกรรมอะไรดีการเล่นบอร์ดเกมกับลูกก็นับว่าเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีเพราะทั้งสนุกมีประโยชน์แถมยังช่วยกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวอีกด้วยการเล่นบอร์ดเกมหรือว่าเกมกระดานได้รับความนิยมมากๆในยุคนี้เพราะเป็นกิจกรรมที่ให้ทั้งความสนุกสนานและความท้าทายกับผู้เล่นหากใครได้ลองเล่นแล้วรับรองว่าเพลิดเพลินจนลืมเวลาไปเลยถ้าคุณพ่อคุณแม่นึกภาพบอร์ดเกมไม่ออกให้นึกถึงเกมเศรษฐีเกมบันไดงูโดมิโนหรือหมากล้อมพวกนี้ก็คือบอร์ดเกมในยุคของเรานั่นเองแต่ในสมัยนี้มีบอร์ดเกมมากมายหลายแบบให้เลือกเล่นและยังมีบอร์ดเกมที่พัฒนาขึ้นมาให้เหมาะกับเด็กแต่ละวัยอีกด้วยประโยชน์ของการเล่นบอร์ดเกมกับลูกๆมีอะไรบ้างเรียนรู้ทักษะสังคมบอร์ดเกมส่วนใหญ่ต้องมีผู้เล่นตั้งแต่2คนขึ้นไปมีทั้งเกมประเภททีมและเกมที่หาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวโดยจะต้องอาศัยการพูดคุยและแสดงความคิดเห็นเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในเกมการเล่นบอร์ดเกมจึงเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่จะช่วยให้เด็กได้พัฒนาทักษะทางการสื่อสารการตั้งคำถามการเจรจาต่อรองและยังได้เรียนรู้ถึงการแบ่งปันการปกป้องการให้และได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นซึ่งจะช่วยให้เด็กๆเห็นถึงคุณค่าของการทำงานเป็นทีมยิ่งไปกว่านั้นการวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมยังช่วยให้เด็กเข้าใจการกระทำของตนและของผู้อื่นอีกด้วยการเล่นบอร์ดเกมกับลูกจึงเป็นเหมือนการสร้างโอกาสและประสบการณ์ที่จะทำให้พวกเขาได้ฝึกฝนทักษะทางสังคมซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในชีวิตจริงฝึกวางแผนคิดแก้ปัญหาการเผชิญกับปัญหาหรือสถานการณ์ที่ต้องแก้ไขในเกมทำให้เด็กๆได้เรียนรู้การคิดในเชิงเหตุผลและใช้วิจารณญาณเพื่อค้นหาวิธีการแก้ปัญหาที่มีประสิทธิภาพและยังช่วยให้เด็กๆได้เรียนรู้การวางแผนและจัดการเวลาของตนเองได้ดีเกมแต่ละเกมมีเป้าหมายที่ต้องบรรลุเช่นการรวบรวมคะแนนให้ได้มากที่สุดหรือการผ่านด่านทั้งหมดเป็นคนแรกและอาจจะมีเวลาที่จำกัดในการทำภารกิจให้สำเร็จซึ่งกติกาทั้งหมดนี้จะช่วยกระตุ้นให้เด็กๆได้ฝึกใช้สมองเพื่อหากลยุทธ์ต่างๆมาแก้ปัญหาได้ฝึกตัดสินใจจากการวิเคราะห์สถานการณ์ในเกมพัฒนาความสามารถในการควบคุมตัวเองกติกาและเงื่อนไขในการแข่งขันในการเล่นบอร์ดเกมจะช่วยให้เด็กได้ฝึกใช้ความอดทนในการเรียนรู้และปฏิบัติตามกฎของเกมในหลายเกมเขาจะต้องรอให้ถึงตาของตัวเองก่อนที่จะทำบางอย่างเช่นทอยลูกเต๋าหรือการเลือกการ์ดและบางเกมยังต้องใช้เวลาที่ยาวนานกว่าจะถึงตอนจบของเกมเด็กๆจึงต้องมีสมาธิจดจ่ออยู่กับเกมที่เล่นไปจนกว่าจะจบการแข่งขันบอร์ดเกมเป็นกิจกรรมที่ให้อะไรมากกว่าแค่ความสนุกและความบันเทิงการที่สมาชิกในครอบครัวได้แข่งขันกันบ้างร่วมมือกันบ้างได้ผัดกันแพ้ผัดกันชนะได้พูดคุยหัวเราะดีใจเสียใจและผิดหวังไปด้วยกันแม้เพียงเวลาสั้นๆแค่1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่าและมีความหมายมากมายหากคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเล่นกับลูกได้ใช้เวลาร่วมกับลูกอย่างเต็มที่ช่วงเวลานี้จะเป็นเวลาคุณภาพที่ทำให้ทุกคนในครอบครัวได้เรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกันได้กระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้งมากยิ่งขึ้นและเป็นการสร้างความทรงจำที่ดีร่วมกัน